นี่เราก็ได้มาที่น้ำตกครับน้ำตกเหวนรกมีสิงสาราสัตว์มากมายครับดูครับโอ้น้ำตกแบบรุนแรงครับไหลแบบรุนแรงมากมียักษ์ขมูขี่อยู่ครับดูน้ำตกของเรานะครับดูสายทานที่ไหลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลานะครับโอ้อันนี้ตัวใหญ่ครับนี่นอนเกิดกิ้งครับมีปลาใหญ่ครับในสาบเหมือนลูกปลาถ่ายปลาสวยงามครับเยอะมีจระเข้ด้วยดูครับการจัดสวนที่สวยงามมากปลาอยู่ใต้น้ำตกครับดูครับสวยงามครับ